ราะว่าคนในนั่งทั้งหมดนั้นพระพุทธเจ้ารู้ดีว่าคนไหนมีบารมีพอจะเป็นพระอริยเจ้าได้แล้วคนนั้นมีบารมีสร้างมาอย่างไรพระพุทธเจ้ารู้พออธิบายปุ๊บลงไปเนี่ยก็อธิบายเรื่องบารมีเก่าเขาสร้างมาแล้วขึ้นมาเขาก็กระดุมเฉลิมเพราะของเก่าของเขายกตัวอย่างขึ้นว่านางกุมารีคนหนึ่งเป็นลูกสาวคนทอหูในวันนั้นกรุงสาวัตถีที่เราไปเมืองสาวัตถีเนี่ยนะสาวัตถีที่ว่าเชตวันตามปกติพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้ามีพุทธบริษัทมารวมตัวกันเต็มกลุ่มเต็มก้อนนะพระพุทธเจ้าจะขึ้นธรรมะประเทศเลยแสดงคำตอบไปเลยแต่วันนั้นพระพุทธเจ้าขึ้นธรรมะแล้วแต่พระราชามหากษัตริย์ต่างๆที่ไปรับพระพุทธเจ้าเงียบเขาเลยแปลกใจว่าอันนี้ได้เกิดขึ้นทุกครั้งพระพุทธเจ้าขึ้นธรรมะแล้วต้องเทศต่อกันไปแต่ที่ทำไมไม่เทศแล้วก็นั่งเงียบอยู่เป็นเพราะอะไรพระพุทธเจ้านั่งเฉยนี่ก็เพราะอะไรเพราะในช่วงนั้นนางกุมารีคนนั้นยังมาไม่ถึงธรรมะได้อยู่มาไม่ถึงพวกนางกุมารีคนนั้นกำลังปั่นหลอดได้อยู่จะมาส่งแม่เพื่อแม่อีกฝั่งหนึ่งของวัดลูกสาวปั่นอีกบ้านหนึ่งของวัดถ้าปั่นหลอดได้เสร็จแล้วจะเอามาให้แม่ที่ทอหูอีกด้านหนึ่งถ้ามาต้องผ่านในจุดนี้มาพระพุทธเจ้าจึงรู้แล้วว่ากุมารีคนนี้จะเป็นพระโสดาในขณะนี้ในชาตินี้เดี๋ยวนี้จึงคอยก่อนกุมารีคนนี้แต่ก่อนเขาพิจารณาความตายกุมารีคนนี้เป็นนิสัยสร้างบารมีมาหลายชาติแล้วเขาพิจารณาความตายมาตลอดการพิจารณาชีวิตมาตลอดแต่ทำไมจะมาโยงกันกับหลอดได้นี่หลอดได้เพราะความว่าหลอดได้เนี่ยคือความสิ้นสุดของชีวิตเนี่ยคือมันกับว่าหลอดได้เนี่ยความยืดยาวการเกิดการตายของจิตใจเราที่เวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสามเนี่ยยืดยาวเท่าไหร่ก็เหมือนกับเส้นได้อันนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงว่าพอดีนางก็เลยปั่นได้เสร็จแล้วก็ใส่ตะกร้าถือมาเมื่อถือมาก็เลยมาแปลกใจคนทำไมนั่งอยู่ในศาลาหลังนี้มากมายเงียบไปเลยเรื่องอะไรเกิดขึ้นนางก็มาสังเกตการดูมาขึ้นมาบันไดข้างหลังก็มานั่งอยู่ข้างหลังหมู่สุดไปโน่นนั่นน่ะนั่งหลังสุดนั่นแหละนั่งคนเดียวฟังดูเหตุการณ์ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นพอนางนั่งลงเท่านั้นพระพุทธเจ้าอธิบายธรรมะไปอธิบายไปอธิบายให้มันตรงกับความหมายคำว่าหลอดได้ในชีวิตของเราเหมือนกันกับได้เส้นหนึ่งที่โยงกันอยู่กับภพทั้งสามนี่พระพุทธเจ้าไปอย่างนั้นไปอีกภพทั้งสามจิตใจดวงเดียวมันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเวียนไปเป็นมาเนี่ยมันต่อเนื่องกันเรื่อยๆไปดีบ้างเชื่อบ้างชีวิตของทำไมมันเป็นอย่างนี้เวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ทีนี้นางเคยพิจารณาความตายมาก่อนแล้วทีนี้พิจารณาความตายมาก่อนแล้วเพราะว่าความตายน่ะสะดุ้งทันทีนี่ก็แต่ก่อนเราพิจารณาอย่างนี้มาก่อนเป็นนิสัยเป็นบารมีเดิมมาแล้วเนี่ยพออธิบายธรรมะจบตอนนั้นนางกุมารีนั่นเป็นพระอริยโสดาขนาดนั่งอยู่นั่นแหละเป็นพระโสดาแล้วก็ถือตะกร้าลงศาลาไปให้แม่ใช่เพราะนั่นเองมันง่ายในขั้นพุทธการเพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ว่าให้อุบายธรรมะแก่คนมันถูกกับนิสัยเดิมของเขากับบารมีเก่าของเขามันง่ายแต่เดี๋ยวนี้เราต้องสุ่มเอาหน่อยบางทีโชคดีเพราะสมบัติเรามีบารมีในชาตินี้พอตัวอยู่พอตัวจะเป็นพระอริยเจ้าพระโสดาได้อยู่เนี่ยบางทีเราโชคดีไปสุ่มถูกจังหวะกับบารมีเดิมที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นพระโสดาในชาตินี้ก็เป็นได้นี่ก็ให้ขยันก็แล้วกันสุ่มหา